สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะสำหรับแพทเทิร์นลายต่อไปนะที่พี่อ้อจะสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมกันลักษณะก็จะเป็นต่อ4มุมแบบนี้นะแพทเทิร์นลายนี้ง่ายมากแล้วก็ใช้เวลาในการถักเร็วมากด้วยพี่ๆน้องๆมือใหม่ๆทุกท่านสามารถถักตามได้สบายๆนะจ๊ะลายนี้ไม่ยากจริงๆลักษณะของด้านหน้าและด้านหลังก็จะออกมาเหมือนกันแบบนี้นะนี่เป็นส่วนของด้านหลังถักออกมาแล้วก็ดูดีด้วยพี่น้องจ๋าลองนำไปปรับใช้กันนะจ๊ะส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้สาธิตในคลิปนี้พี่อ้อใช้ไหมซัมเมอร์ซอฟขนาดเส้น18ตัวนี้เป็นอะคริลิก 100% นะจ๊ะแล้วก็เข็มโครเชต์พี่อ้อเลือกใช้ 0.95 มิลพี่น้องก็ลองนำไปปรับใช้กันนะจ๊ะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือถักพร้อมๆกันนะจ๊ะสำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะจ๊ะแถวแรกเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่12หลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนห่วงเป็นวงกลม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ได้12หลักแล้วเลื่อนห่วงที่โซ่หลักแรกแถวต่อไปถักโซ่3ต่อด้วยดับเบิลโครเชต์หรือพอ1คอในวงกลมวงนี้นะทั้งหมด23ครั้งนับด้วยนะจ๊ะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ถักต่อจะรอบวงนะได้23แล้วก็เลื่อนห่วงที่โซ่หลักที่3จุดที่เราขึ้นต้นนะเราก็จะได้วงกลมแบบนี้นะจ๊ะแถวต่อไปถักโซ่5นับโซ่ข้ามมา1 2ข้ามมา2หลักแล้วก็ถักซิงเกิลหรือควักธรรมดาในหลักที่3 1 2 3 4 5ข้ามมา2หลัก1 2แล้วก็ซิงเกิลโครเชต์ในหลักที่3 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5ก็ถักเหมือนเดิมนะโซ่5ข้ามมา2หลักที่3เราถักซิงเกิลโครเชต์เราถักไปจนครบแถวนะเราจะได้ทั้งหมด8ช่องด้วยกัน1 2 3 4แล้วก็เหลืออีก4สำหรับช่องสุดท้ายที่เราจะจบนะ1 2เราถักด้วยโซ่2แล้วก็ถักดับเบิลโครเชต์มาที่หลักแรกที่เราขึ้นต้นเราก็จะได้ครบทั้งหมด8ช่องแบบนี้นะแถวต่อไปถักโซ่1แล้วก็ซิงเกิลโครเชต์ลงมาในช่องแรกนี้จุดที่เราขึ้นต้นนะต่อด้วยโซ่5ถักดับเบิลโครเชต์ในช่องถัดไป3ครั้ง
ต่อด้วยโซ่9แล้วก็ถักดับเบิลโครเชต์อีก3 ครั้งลงในช่องเดียวกันเราก็จะได้1 มุมแบบนี้นะโซ่5ถักซิงเกิลโครเชต์1 2 3 4 5ช่องถัดไปถักดับเบิลโครเชต์3 ครั้งต่อด้วยโซ่9แล้วก็ถักดับเบิลโครเชต์อีก3 ครั้งลงในช่องเดียวกัน1 2 3 4 5โซ่5แล้วก็ถักซิงเกิลโครเชต์สังเกตว่าเราจะได้2 มุมลายนี้ไม่ยากเพราะว่าจำนวนแถวที่เราถักเราจะถักเท่านี้1 2 3ถ้าเราไม่นับโซ่ที่เราขึ้นต้นด้วยเราก็จะมีแค่3 แถวเองเราก็ถักแบบนี้จนครบ4 มุมแล้วเราก็ต่อดอกนี้พี่อ้อจะสาธิตแค่น่าจะเดี๋ยวก่อนนะพี่อ้อจะสาธิตให้แค่มุมเดียวมุมนี้นะแต่มุมนี้สาธิตเพิ่มเติมแต่ว่าเดี๋ยวพี่อ้อจะแกะออกมาจนถึงจุดนี้เพราะว่าเราจะต้องต่อเวลาเราถักตรงนี้เราใช้โซ่9ใช่ไหมแต่เวลาเราต่อเราจะต่อด้วยโซ่4เลื่อนห่วงแล้วก็บวกโซ่อีก5 หลัก1 2 3 4แบบนี้นะส่วนชิ้นงานที่พี่อ้อถักไว้แล้วตัวนี้พี่อ้อยังไม่ได้รีดนะพี่อ้อถักไว้ส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะสาธิตการต่อจุดนี้มองเห็นไหมนี่นะคือดอกที่เราถักเรียบร้อยแล้วลักษณะของลายจะเป็นแบบนี้เวลาเราต่อเราก็จะต่อจุดนี้1 2 3วิธีการต่อดอกนี้ง่ายมากพี่อ้อขึ้นโซ่4มาแล้วเนาะเข้าไปในช่องนี้ในส่วนตรงมุมนะแล้วก็ซิงเกิลโครเชต์1 2 3 4 5โซ่5แล้วก็กลับมาดอกที่ยังไม่เรียบร้อยถักดับเบิลโครเชต์3 ครั้งต่อด้วยโซ่2ซิงเกิลโครเชต์แล้วก็โซ่3ซิงเกิลโครเชต์1 2พลิกกลับไป1 2 3มุมถัดไปเราก็ถักด้วยดับเบิลโครเชต์3 ครั้ง1 2 3 4ต่อตรงจุดที่เป็นมุมนะ1 2 3 4 5พลิกกลับมาถักดับเบิลโครเชต์3 ครั้งลงในช่องเดียวกันต่อด้วยโซ่2ซิงเกิลโครเชต์แล้วก็ตามด้วยโซ่3ถักซิงเกิลโครเชต์1 2เดี๋ยวเหลืออีก1 มุมนะ1 2 3ถักดับเบิลโครเชต์3 ครั้ง1 2 3 4
จุดไหนที่ดูไม่ทันกดหยุดก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่1 2 3 4 5ลายนี้ถักเร็วมากแล้วก็ง่ายมากด้วย ดูให้จบก่อนก็ได้ทำความเข้าใจแล้วค่อยมาเริ่มถักนะจบนะคะ2 3 4 5จบด้วยโซ่5จุดที่เราขึ้นต้นจุดนี้เลื่อนห่วงออกมาล็อกด้วยโซ่1แล้วก็ตัดปลายไหมเห็นไหมจ๊ะเรียบร้อยแล้วขนาดเราต่อดอกยังเร็วเลยพี่น้องจ๋าเดี๋ยวพี่อ้อนำไปรีดก่อนชิ้นงานชิ้นนี้นะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมลายนี้ง่ายมากแต่ถักออกมาแล้วภาพรวมก็สวยงามนะลายนี้ถักไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาในการถักเร็วมากพี่ๆน้องๆมือใหม่ๆทุกท่านก็สามารถถักตามได้นะพี่อ้อขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดพี่น้องท่านใหม่ๆอย่าลืมนะจ๊ะหลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆเดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกันแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะสวัสดีจ้า